เร็วค่อยๆกินเล่นกินอย่างนี้เอาเนี่ยเนื้ออยู่เยอะเนี่ย เดี๋ยวกลับมากินไปฉี่มาแล้วก็มากินสองก็ไปฉี่มายึดกันหมดแล้ว